น้องๆหลายคนนึกแม่สุดคูณไม่ออกเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าการคูณคืออะไรนะครับการคูณคือการบวกกันซ้ำๆหลายๆตัวนะครับเช่น7คูณกับ3นะครับมันคือ7บวกกัน3ตัวบวก7บวก7นะครับซึ่ง7บวก7บวก7ได้21นะครับ21นะครับแล้วสมมติว่าถ้าเรานึก7คูณ4ไม่ออกนะครับเรานึก7คูณ3ออก7คูณ3 21ก็เราอยากรู้7คูณ4นะครับเราก็บวก7ไปอีก1ตัวเอา21บวก7อีก1ตัวเพราะฉะนั้น7คูณ4เท่ากับ28นั่นเองเพราะว่า21บวก7เท่ากับ28นะครับเท่านี้เราก็สามารถนึกแม่สุดคูณได้แล้ว